ชีวิตไพร่ในสังคมไทยหัวใจของสังคมแต่ไม่ได้รับการเชิดชูเพราะไม่ได้สำคัญในหนังสือเรียนในวิชาประวัติศาสตร์ไทยเราอาจจะเคยได้เรียนระบบศักดินากันมาบ้างว่าระบบศักดินาโบราณของไทยนั้นเป็นสังคมแห่งการแบ่งชนชั้นแบ่งสถานะของผู้อยู่ในอาณาจักรเดียวกันได้แก่ชนชั้นเจ้านายชนชั้นขุนนางชนชั้นไพร่และชนชั้นทาสและอื่นๆในวันนี้เราจะมาพูดถึงชนชั้นไพร่ซึ่งเป็นชนชั้นที่มีจำนวนมากที่สุดในสังคมไทยโบราณกันการเรียนรู้เรื่องไพร่เป็นสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจสังคมไทยมากขึ้นเพราะบรรพบุรุษของคนไทยส่วนใหญ่ล้วนแต่มีสถานะเป็นไพร่มาก่อนหรืออาจจะพูดได้ว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศสืบเชื้อสายมาจากชนชั้นไพร่นั่นเองโดยอาจจะสันนิษฐานได้ง่ายๆโดยดูจากการสืบสาแหรกหากท่านที่อ่านบทความนี้สามารถสืบสาแหรกตนเองได้แล้วไม่ปรากฏว่ามีบรรพบุรุษเป็นเจ้าพระยาหลวงขุนหมื่นแล้วก็อาจจะสันนิษฐานคร่าวๆได้ว่าท่านมีบรรพบุรุษที่เป็นไพร่มาก่อนนั่นเองการได้รับรู้ความยากลำบากของการเป็นไพร่ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของหลายท่านในอดีตก็จะทำให้เข้าใจตัวท่านเองมากขึ้นและเข้าใจสังคมไทยได้มากขึ้นนั่นเองไพร่เป็นชนชั้นหนึ่งที่อยู่ในระบบศักดินาของไทยในสมัยโบราณเป็นชนชั้นที่มีประชากรมากที่สุดในสังคมไทยเป็นแหล่งทรัพยากรของรัฐที่จะขับเคลื่อนทิศทางของรัฐนั้นได้ทรัพย์สินเงินทองมิใช่สิ่งมีค่ามากนักเพราะรัฐในสมัยโบราณถือว่ากำลังคนเป็นทรัพยากรที่มีค่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสงครามเราจะพบว่ารัฐที่ทำสงครามชนะมักจะเกณฑ์ผู้คนเข้ามาในรัฐของตนให้มากที่สุดเพราะนั่นคือสิ่งมีค่ามากที่สุดตัวอย่างเช่นเมื่อไทยตีลาวเวียงจันทร์ได้สำเร็จก็จะเกณฑ์คนลาวเข้ามาในเขตภาคกลางให้มากที่สุดเพื่อจะได้เอามาใช้เป็นไพร่ใช้ประโยชน์เหตุนี้คนไทยเชื้อลาวจึงอยู่รอบๆกรุงเทพมหานครเช่นเพชรบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีไพร่มีประโยชน์อย่างไรไพร่เป็นทรัพยากรที่สามารถทำประโยชน์ให้กับรัฐนั้นอย่างมากมายมหาศาลการทำประโยชน์ในที่นี้คือการใช้แรงงานรัฐโบราณในสมัยก่อนต้องการแรงงานเพื่อจะสร้างสิ่งต่างๆเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของรัฐและชนชั้นที่ไม่ใช่ไพร่ทาสตัวอย่างเช่นหากกษัตริย์ต้องการสร้างวังก็ใช้ไพร่ในการสร้างหากเชื้อพระวงศ์ต้องการสร้างวัดสร้างกำแพงสร้างพระตำหนักสร้างห้องน้ำสร้างบ่อน้ำไว้ดื่มกินและอื่นๆงานหนักต่างๆเหล่านี้ไพร่จะเป็นผู้ที่จะต้องไปทำงานให้ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าการเกณฑ์ครั้งนั้นจะแบ่งคนไปทำอะไรเราแบ่งไพร่กันอย่างไรไพร่ในสังคมไทยแบ่งย่อยๆแล้วได้ประมาณ3ประเภทด้วยกัน 1. ไพร่หลวงคือไพร่ของหลวงหรือไพร่ของในหลวงที่จะต้องทำงานให้กับหลวงคำว่าหลวงอาจจะเทียบกับคำว่ารัฐบาลในปัจจุบันคนไทยก็ยังติดใช้คำว่าหลวงแทนรัฐบาลอยู่เช่นถนนนี้เป็นของหลวงในสมัยอยุธยาไพร่หลวงมีหน้าที่ต้องเข้าเดือนออกเดือนคำนี้หมายความว่าใน1 ปีนั้นไพร่หลวงจะต้องมาทำงานให้กับรัฐ6 เดือนแล้วอีก6ก็ออกไปทำงานเลี้ยงชีพดูแลครอบครัวตนไพร่หลวงจึงจะต้องเข้าเดือนและออกเดือนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ1 ปีนั่นคือ12 เดือนนั่นเองการเป็นไพร่หลวงจะถือเอาชายที่มีอายุตั้ง18 ปีขึ้นไปหรือบางครั้งถ้าส่วนสูงถึงเกณฑ์หรือมีขนาดรูปร่างที่เหมาะสำหรับเป็นไพร่ได้แล้วแม้อายุยังไม่ถึงก็สามารถเป็นไพร่หลวงได้เพราะถือว่าใช้งานได้ในยามปกติไพร่หลวงจะต้องถูกเกณฑ์ให้ไปใช้แรงงานโยธาบ้างไปทำสิ่งต่างๆที่หลวงสั่งบ้างแต่เมื่อยามสงครามก็จะใช้ไพร่หลวงไปทำสงครามสู้รบดังจะพบว่าในการสงครามก็จะมีไพร่พลซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นไพร่ที่หลวงเกณฑ์มาทั้งนั้นไพร่หลวงเป็นไพร่ที่น่าสงสารมากเพราะไพร่หลวงนั้นจะไม่ได้รับเงินหรือค่าตอบแทนใดๆ
ทั้งสิ้นในการทำงานการสร้างพระราชวังและวัดหรือการทำงานโยธาต่างๆไพร่จะไม่ได้รับเงินเลยเพราะถือว่าไพร่เป็นทรัพย์ของในหลวงเป็นสมบัติที่พระราชาสามารถใช้ได้อยู่แล้วดังนั้นจึงเกิดคำว่าไพร่ถือเป็นข้าแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองนอกจากนั้นการที่ไพร่หลวงทำงานให้กับรัฐไพร่จะต้องห่อข้าวและห่อกับข้าวเพื่อไปกินเองและก็ยังต้องนำอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานให้หลวงไปเองเช่นจอบเสียมมีดดาบหรืออาวุธของตนเองเอาไปเองด้วยเพราะรัฐหรือหลวงไม่มีให้กับไพร่แต่อย่างใดตัวอย่างเช่นมีดนั้นไพร่ต้องมีเองเหตุนี้ไพร่จะต้องไปตีมีดกันเอาเองรัฐไม่มีให้ไพร่หลวงเป็นไพร่ที่คนส่วนใหญ่ในประเทศเป็นและเป็นไพร่ที่ถูกใช้แรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยไพร่หลวงจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าตนจะมีอายุ60ปีหรือบางครั้งถ้าตัวเองมีลูกชายที่เป็นไพร่ได้แล้ว3คนก็ถือเป็นการยุติการเป็นไพร่หลวงของตนได้ 2. ไพร่สมเป็นไพร่ที่ขุนนางต่างๆสะสมไว้เป็นไพร่ในส่วนตัวของขุนนางข้าราชการหรือเจ้าขุนมูลนายไพร่นี้เป็นไพร่ที่ขุนนางรับไว้ใช้งานสะสมกำลังและนำไปทำงานต่างๆคล้ายกับไพร่หลวงความต่างก็คือว่าไพร่สมเป็นไพร่ที่อยู่ในสังกัดของเจ้าขุนมูลนายเท่านั้นเองไม่ใช่ของหลวงหรือของรัฐ 3. ไพร่สวยเป็นไพร่ที่อยู่ในสถานที่ห่างไกลมากแต่อยู่ในสถานที่ที่มีทรัพยากรที่มีค่าดังนั้นรัฐจึงเห็นว่าหากไม่สามารถทำงานให้กับรัฐได้ก็เพียงแต่จ่ายสวยในที่นี้หมายถึงการจ่ายทรัพยากรที่มีค่าไม่ว่าจะเป็นรังนกดีบุกไม้สักหรือเงินและอื่นๆส่งให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อทดแทนการที่ไม่ได้ไปทำงานโยธาให้คำว่าสวยคำนี้จึงเป็นที่มาของคำว่าจ่ายสวยในกรณีที่ไม่อยากมีคดีหรือไม่อยากเกณฑ์ทหารโดยสรุปจะพบว่าไพร่ในสังคมไทยเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราควรต้องศึกษาให้มากกว่านี้ประวัติศาสตร์ไทยนอกจากจะมีเรื่องเกี่ยวกับชนชั้นสูงแล้วชนชั้นไพร่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและเป็นแหล่งหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนให้รัฐโบราณมีเสถียรภาพทั้งทางเศรษฐกิจความมั่นคงการสงครามศาสนาความเชื่อสถาปัตยกรรมที่สวยงามเช่นวัดวังที่หลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันก็ล้วนแต่เป็นผลงานของไพร่หรือบรรพบุรุษทั้งสิ้นหากไม่มีไพร่ที่เป็นกำลังหลักให้กับสังคมไทยในอดีตแล้วก็น่าเชื่อว่าจะไม่มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในสัง